ว่าถ้าเขาเป็นห่วงมึงมากนะเขาก็จะต้องนั่งมอเตอร์ไซค์มาหามึงถูกต้องแต่ถ้าเขาเป็นห่วงมึงน้อยเนี่ยเขาก็จะมาแบบเรื่อยๆชิวๆคือมึงจะเป็นจะตายยังไงอ่ะเขาก็ don't care ไม่สนใจทีเนี้ยก็เป็นเรื่องของมึงแล้วล่ะกูไปแล้วนะบาย เดี๋ยว แล้วถ้าเกิดว่าคุณหลุดเข้ามาแล้วเขาเห็นสภาพกูแล้วเขาถามกูว่ากูท้องเสียเพราะอะไรอ่ะกูจะตอบเขาว่าไงอ่ะ not my business ไม่ใช่ธุระของกูปะคะนี่อีกีตาที่มึงโกหกพ่อโกหกอีตั้มมาตั้งหลายปีมึงยังโกหกได้เลย แค่โกหกผู้ชายต่ออีกคนนึงน่ะทำไม่ได้ทำไม่ได้เหรอคะ คิดเองค่ะไฟ โอ๊ยพี่เจ๊อันนี้มันมาอีกแล้วมึงมาช่วยพายุเข้าห้องน้ำหน่อยสิ โอ๊ยนี่ทั้งโง่ขนาดเรียกพยาบาลไม่เป็นเนี่ยก็ช่วยคลานไปเข้าห้องน้ำเองแล้วกันนะคะ